สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Group Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่อ้อยคนเดิมค่ะโปรดดูรถของเรานะคะวันนี้เราจะมามีแบ็กกราวด์ที่ต่างออกไปจากที่เราเคยลงในคลิปนะคะเนื่องจากว่าเราไปสำรวจเส้นทางกันมาค่ะเพราะว่าอาชีพของเราทำโลจิสติกเพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจเส้นทางของเพื่อนบ้านเราก่อนที่ใกล้ที่สุดก็คือสป.ลาวนั่นเองค่ะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวันที่พี่ออกมาจากเส้นทางทั้งหมดแล้วเรากำลังจะข้ามด่านกลับไปที่หนองคายนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เวียงจันทร์จากเท่าที่ผ่านมาเกือบ10 วันที่เราสำรวจเส้นทางกันเนี่ยตั้งแต่เส้นจากทางหลวงพระบางคือเราเดินทางจากน่านใช่ไหมคะเข้าด่านห้วยโกนแล้วก็ออกหลวงพระบางแล้วก็ตีไปที่ไซสมบูรณ์เข้าวังน้ำเขียวแล้วก็เข้ามาที่เวียงจันทร์กลับมาที่วังเวียงแล้วก็ตีกลับมาที่เวียงจันทร์ที่นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้เวลาประมาณ10 วันเพราะอะไรคะสามารถติดตามได้ในคลิปได้เลยค่ะจากที่พี่อ้อยได้เกริ่นไว้เรื่องเส้นทางที่สปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะเป็นเรื่องที่เราตั้งใจที่จะเข้าไปค่ะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเวลาประมาณเกือบ20 วันนะคะแต่ว่าแบ่งไป2ทริปหนึ่งเนี่ยทริปแรกเนี่ยประมาณ8 วันแล้วทริปที่2เนี่ยก็คือ10 วันทั้งนี้คือจุดประสงค์ที่เข้าไปก็คือจริงๆก็เข้าไปดูเส้นทางเนื่องจากว่าเผื่อในโอกาสข้างหน้าเนี่ยเรามีงานที่จะต้องขนส่งเข้าไปที่สปป.ลาวเนี่ยเราจะได้นึกภาพกันออกว่าเป็นยังไงนะคะเส้นทางซึ่งจริงๆก็สามารถดูได้จากในคลิปที่พี่จะค่อยๆทยอยลงในแต่ละตอนนะคะแต่ในครั้งนี้เนี่ยพี่จะขอพูดถึงในภาพรวมก่อนคือเส้นทางของสปป.ลาวเนี่ยเส้นทางเขายังไม่ได้ราบเรียบเหมือนในประเทศไทยอย่างเราเนี่ยนะคะของเขาเนี่ยยังเป็นแบบที่ต้องการปรับปรุงในอนาคตซึ่งก็เข้าใจว่าทางภาครัฐของเขาต้องมีการปรับปรุงแน่นอนแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่ในส่วนของภาคเหนือที่พี่ได้เข้าไปดูเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงชันซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากทีนี้สมมุติว่าเกิดลูกค้าหรือท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะได้รับงานแล้วก็ต้องนำส่งไปที่สปป.ลาวเนี่ยก่อนอื่นคือพี่ขอแนะนำเลยว่ารถบรรทุกนะคะไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกแบบกระบะหรือว่าเป็นรถบรรทุกคอนเทนเนอร์พี่อยากให้เตรียมเช็คทุกอย่างให้พร้อมเลยค่ะแล้วข้อ2ก็คือว่าพนักงานขับรถของเราเดิมเนี่ยเราจะขับกันอยู่ชิดซ้ายในประเทศเราใช่ไหมคะแต่พอเข้าสปป.ลาวปั๊บเราก็ต้องชิดขวาทีนี้ในเรื่องของการขับรถชิดซ้ายหรือชิดขวาเนี่ยพี่ว่าถ้าเป็นพนักงานขับรถที่มีประสบการณ์มากพอเนี่ยมันไม่ยากแต่ที่จะยากนิดนึงก็คือว่าระหว่างที่เราขับรถเข้าไปส่งในสปป.ลาวเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเจ้าถิ่นที่เขาขับรถเป็นอาชีพอยู่แล้วซึ่งรถบรรทุกของเขารถตู้สั้นตู้ยาวของเขาปกติอย่างเห็นบ้านเราเนี่ยบ้านเราจะใช้18 ล้อใช่ไหมคะโดยทั่วๆไปแต่ของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นภูมิประเทศที่สูงชันแล้วก็ต้องใช้พลังในการขับเคลื่อนอย่างดีของเขาทั้งหมดเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยคือ22 ล้อถ้าเป็นรถบรรทุกส่วนกระบะเนี่ยระหว่างทางที่ได้เข้าไปพบเนี่ยมีกระบะคันหนึ่งที่เราไปประสบเหตุพอดีเนี่ยใช้น่าจะเป็นกระบะขับ2ปรากฏว่าไปติดอยู่ในร่องทางของที่สปป.ลาวนี่แหละค่ะก็คือเมื่อเราเข้าไปพบประสบเหตุเนี่ยด้วยความเป็นคนไทยด้วยกันส่วนหนึ่งหรือเป็นคนลาวก็ตามเราก็ต้องเข้าไปช่วยเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ก็คือมีวินช์ที่สามารถลากขึ้นมาได้แล้วพอเขาพ้นทางไปเนี่ยก็แนะนำให้เขาจอดข้างทางก่อนเพื่อจากว่าคลัตช์ไหม้เรียบร้อยแล้วข้อที่3ก็คือสืบเนื่องจากข้อที่1ค่ะเนื่องจากว่าให้เตรียมสภาพรถให้พร้อมในการขนส่งเข้าไปที่สปป.ลาวเพราะว่า1เนี่ยถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยเราจะพบว่าจะมีอู่ซ่อมรถมีที่ให้บริการยางรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ยนะคะค่อนข้างเยอะแต่ของเขาเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆเลยค่ะต่อไปข้อ4ก็คือหากมีเหตุฉุกเฉินที่ทางพนักงานขับรถของเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างยากเนื่องจากว่า1เราจะไม่รู้จักเลยว่าเราควรจะติดต่อหน่วยงานไหนที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่จะมาช่วยเหลือเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตือนตัวเองไว้ให้ดีที่สุดก็คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะขณะอยู่ที่สปป.ลาวประเด็นต่อไปนะคะก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันซึ่งแน่นอนในการขนส่งเข้าไปที่สปป.ลาวเนี่ยการที่เราจะส่งรถเข้าไป1 เที่ยวและไปกลับโดยการที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแต่เท่าที่ดูเนี่ยปั๊มน้ำมันของเขาก็มีตลอดทางแต่อาจจะไม่ใช่แบบปั๊มชื่อเดียวกันหลายๆจุดนะคะก็จะเป็นปั๊มต่างๆชื่ออันนี้แล้วแต่เจ้าของแต่ก็ถือว่าบริการใช้ได้แล้วก็พูดคุยกันง่ายการชำระเงินก็ชำระด้วยเงินกีบนะคะซึ่งก็ไม่ยากเลยเอาละค่ะเท่าที่เราเสนอมาในคลิปเนี่ยหวังว่าท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของเราเนี่ยคงจะทราบถึงเส้นทางที่เกิดขึ้นในสปป.ลาวแล้วนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเดินทางมาหรือมีการส่งสินค้าข้ามด่านมาเนี่ยบางทีเราดูจากที่ระยะหรือว่ากิโลเมตรไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าถนนของเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแย่กว่าของประเทศไทยหน่อยนึงคือจากประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถจะกะได้เลยว่ากิโลเมตรเท่านี้เราใช้เวลาในการเดินทางในการขนส่งเนี่ยกี่ชั่วโมงแต่ที่เนี่ยเราอาจจะต้องคูณ2หรือคูณ3เข้าไปเลยทีเดียวในบางเส้นทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโปรดเตรียมรถของท่านให้ดีเตรียมคนขับรถของท่านให้ดีที่มีประสบการณ์ในการขับรถที่สปป.ลาวได้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมคลิปอันนี้ค่ะหวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะหากมีคำถามใดๆเช่นเคยค่ะสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปของเราได้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจากสปป.ลาวค่ะ